พรีเซนต์ก่อนว่าก็เป็นเกมไพ่นะฮะเขาบอกว่าเป็น a collection of questions for deeper discussion ใช่ก็คือเป็นประเด็นต่างๆให้เราถกเถียง กับหัว ก็รู้สึกว่าตัวเอง privilege ในด้านอะไรบ้างเราไม่ได้ทำ ใน ทุก ชี วั วิ น ตประจำวันอะไรที่แบบคาดหวังที่จะทำมากที่สุด ช่วงนี้ฉันอินสกินแคร์อยากสวยเพราะอะไรอ่ะฉันโอ้ โอ้ยอะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตเลยรู้สึกภูมิใจมากที่สุด กูทำตาถ้าตอนนี้กูไม่ทำตานะกูเป็นตัวเฮี้ยอะไรกูเลย ใครที่รู้สึกอยากเจอในชีวิตเร็วกว่านี้จบปิดรายการสวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SK หมอฟันหาธรรมในช่วงหมอฟันหาทอล์กโอเคก็วันนี้เราจะมีปาร์ตี้เล็กๆโอ้กินโชว์เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าเราสั่งอะไรมาก็คือส้มตำจากร้านอะไรนะแซ่บวันรัชดาอันนี้จะเป็น ลาบเป็ด ลาบเป็ด ก็มีตำปู ตำปูปลาร้าตำปูไม่ใส่ปลาร้า yes ตำไทย ไข่เค็มครับผม ตำข้าวโพดไข่เค็ม ตกข้าวหมูย่าง น้ำตกคอหมูย่างแซล แซ ม ล อน มอน ด ด อ อง ง ความเส้นเล็ก ไก่ ไก่ ย่า ย่าง ง แล้วก็ปลาดุกฟู แล้วก็กุ้งอะไรไม่รู้กุ้งทอดมา ใช่ก็คือวันนี้เราจะมากินข้าวปาร์ตี้เล็กๆแล้วก็จะมีเล่นเกมกันเป็นการ์ดเกมนี่ Love Language น้องก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงช่วยด้วยนั่นแหละโอเค โอเคก็คือเราจะมาก็จะมาแชร์ความคิดเห็นออปชั่นแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนในแต่ละท็อปิกว่าเรามีแบบเราใช้ชีวิตยังไงโตมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็คุยกันเล่นๆ โอเคก็ธีมวันนี้ก็คือเป็นปาร์ตี้ชั่นอลหมอปัญหาแดงไม่ท้องกี่โมงแต่งหน้าอ่านบล็อกอยู่นะได้ไหม ฮัลโหล มีกล้องอยู่ตรงนั้น เซฮายหน่อยเหรอ เริ่มถ่ายแล้วเริ่มละ เริ่มละ ครบแล้วค่ะ ครบแล้วให้แนะนำตัวทีละคนแบบสั้นๆ ชื่อไมค์ค่ะ แค่นั้น หมายถึงว่าต้องมีอะไร มี เพิ่ แบบขอกิมมิค หมายถึงว่าสมมติมึงแบบแนะนำ แม่ เอาไม่เป็นไรเอาแค่ชื่อก็ได้ เนาะ ชื่อปิ่นนะคะเดียค่ะเบนค่ะ เริ่มจากการกินข้าวก่อน อันนี้ก็รอ แล้วเดี๋ยวค่อยเล่นเกม อันนี้คือกินโชว์ กินโชว์โอเคเราต้องเริ่มเลย อันนี้เหมือนเป็นรายการกิน พรีเซนต์ก่อนว่าก็เป็นเกมไพ่นะฮะ อันนี้เรียกชื่อเกมว่าโซจุดๆเป็นคำถามที่เอาไว้คุย เขาบอกว่าเป็น a collection of questions for deeper discussion ใช่ก็คือเป็นประเด็นต่างๆ ให้เราถกเถียง กับหัว ก็ แล้วคนไม่ได้หัวเนาะ แล้วคนใกล้ชิดให้เลือกหนึ่งอัน ให้เริ่มจากไหน โอ้ยอันนี้ ทำไมอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเรานั่งข้างใครบนเครื่องบิน คุณคิดว่าคนข้างๆคิดอะไรอยู่ในใจ เอาประสบการณ์ตรงก็ได้ล่าสุด ขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวกับเดียที่ไหนวะ EVA อ่ะแอร์ไลน์อ่ะไต้หวัน แต่ว่า คนข้างๆ ใครข้าง คือ ๆเดียว คิดว่าอีนี่หิว ก็คือหลับท่านี้ แล้วก็คิดถึงของกิน ไปถึงจะกินอะไรอย่างเดียว นี่แหละคนข้างๆอีกข้างนึงหลับเหมือนกันหลับกินอะไรเหมือนกันสองข้าง โอเคข้อต่อไป What's one weird belief you used to have when you were a kid อุ้ย ตอนเด็กๆมีอะไรที่แบบความเชื่อแปลกๆตอน ความเชื่อเหรอ ความเชื่อ โอ้ถ้าแบบนอนแล้วก็ห่มคลุมแบบปี คือ ผีจะไม่มา เป็นความเชื่อ ความเชื่อ ที่ดี ที่ ปะ ดี คุมปลาย คุม เท้า แบบ คุมไป สอดเข้าไปในเท้าอีกทีนึงผีไม่มาแล้วก็ตั้งป้อมเอาหมอนตั้งป้อมมันเป็นเรื่องความเชื่อไง นี่เคยกลัวสายลุงอยู่ปะ ความเชื่อ เอานิ้วชี้อะ ต้องเอานิ้วจิ้มตูดปะ ไม่ใช่นี่ไม่ได้ขนาดเอานิ้วจิ้มตัวแต่เขาบอกว่าถ้าเอานิ้วชี้สายลุงอะนิ้วจิ้ม เราจะเป็นแบบนี้จะ นิ้วจิ้มตูด เป็นแบบนนทก แต่ว่าไม่เคยได้ยินเพิ่งมาได้ยินตอนโตแล้วไอ้เรื่องเอานิ้ว ถ้าเอานิ้วชี้ไปแล้วต้องเอานิ้วจิ้มตูด ไม่เคยได้ยิน มันอันนี้แปลกจริง ตอนโตอันนี้เพิ่งแต่อีเดียได้ experience มันทุกอย่าง กูให้คำตอบ กูให้ ผ่านเลย รู้สึกว่าตัวเอง
privilege ในด้านอะไรบ้าง ก็ตอนเด็กๆคือคุณแม่เป็นแอร์ใช่ไหมก็คือก็เวลาที่แม่ไปทำงานอย่างเงี้ยก็จะเหมือนเขาก็จะแบบแอบหยิบเราไปด้วยประมาณว่าเราก็จะได้ส่วนลด ตอนที่เป็นเด็กตัวเล็ก ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่าดี เพราะว่าแบบเวลาเราก็เหมือนได้เดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าโชคดีนะในตรงนั้น มันเหมือนอะไรรู้ป่ะพ่อแม่ข้าราชการงูไปติดข้าราชการ ก็เหมือนว่า เป็น ได้เที่ยว ไปอะไรนะไปดูแลรักษาที่โรงพยาบาลฟรี ฟรี ตอนนี้ไม่มีแล้วก็เลยติดเที่ยวที่เหลือหาเงินเที่ยวเอง ถ้าของนี่คือพ่อเป็นหมอแล้วตอนเด็กๆไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยไม่เคยเข้า ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยเป็นอะไรนิดหน่อยก็คือแบบพอ ไม่ ทุกวันนี้ก็ยังเป็น ทุกวันนี้ก็คือเพื่อนเป็นก็คือพ่อ ก็เลยไม่เคยแบบรู้สึกว่าการเข้าโรงพยาบาลเป็นอะไรที่ต้องแบบไกลตัวมาซีเรียมากบ้าง อ๋อไม่เคยไปโรงพยาบาลเลย น้อยอะนับครั้งได้ เนี่ย พ่อเป็นหมอ เหมือนกัน อันนี้อะไร beauty privilege เต็ม เพราะว่าเป็นคนสวยดังนั้น อยากให้เราเลย กล้องคือสวยปะ สวย ก็นิดนึง นิดนึง เวลาอ่ะ เราไม่ได้ เราไม่ได้ สรุปใจความมันก็จะแบบเล็กๆน้อยๆแบบอย่างเช่น เขาอาจ ปั จะ ด มอง ยามหน้าคอนโดอย่างเงี้ยสมมติแบบ ยิ้มหวานให้ ไม่บางทีแบบแต่ก่อนแบบบางคนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าแบบมีมายมาด้วยถ้ามายบอกว่าห้องนี้แป๊บนึงนะอะไรเงี้ยวนแป๊บนึงก็ ว จะ นส่งแป๊บนึง วนส่งแป๊บนึง แป๊ นะ บเดียว แป๊บเดียวจริงๆ ก็ไม่ต้องแลกบัตรถ้ามีมายนั่งอยู่ แต่วันนั้นกูมาคนเดียววงส่งแป๊บนึงครับแลก แล้วได้โค้ด ต้องยิ้มหวาน นี่คือจริงๆเรื่องพวกนี้มันก็มีอยู่ในสังคมเป็นปกติแหละถึงแม้ว่าเราจะพยายามแบบว่ารณรงค์ให้แบบลดลงหรืออะไรมันก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ว่าถ้ามันไม่ได้มากเกินไป มันก็แบบมันเป็นแบบน่ารักยิ้มหวาน ไม่ให้ชัดเจนเกินไปแบบอันนี้คือมัน บางอันน่าเกลียดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ ใช่โอเคเราเปลี่ยนสำหรับแล้ว better language for better love โอ้อันนี้ category แรก individual เป็นแบบรายบุคคล มีอะไรที่อยากทำมาตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ทำ กินไม่สวย บ้าง ทำตา อะไรนะ ทำตา เพื่อนเรามักจะรู้จักเราดีกว่าคนอื่น ไม่พอเบนพูดตั้งแต่เข้าปีหนึ่งแล้วอะอยาก ใครพูดเรื่องอันที่ศัลยกรรมแบบไม่ ไม่ Destiny Destiny ต้องทำตาม ไม่เราเคยคุยกันตอนเรียนคาบอังกฤษใช่เบนเคยบอกว่าเราจะไปทำที่เกาหลีด้วยกัน และกูทำแล้วนะตอนนี้ อีไมทำหน้าคุณคิดแบบ ไม่แต่คือแบบเอา มันเป็นเอกลักษณ์ไง ให้มีแต่คนพูดแบบนี้ก็เลยแบบว่าก็แอบแบบหมายถึงว่ารู้สึกแบบสับสนนิดนึ ยังเดาอยู่ว่าจะทำดีไหม แต่คือจริงๆอ่ะก็คือจากที่เราแบบเหมือน study มานะทุกคนจริงเราควรจะทำตอนที่อายุน้อยนะเพราะว่าถ้าเราทำตอนอายุน้อยอ่ะแบบเหมือนหนังมันยังไม่เหี่ยวมันเย็บง่าย อ๋อ ใช่ อันนี้เป็นความรู้จริง ๆ บอกคนดูได้ จริงๆคือเราควรถ้าเราทำอ่ะเราควรจะทำแบบตั้งแต่ ตอนนี้ ตอนนี้ right now ใช่ ตอนนี้ ตอนเนี้ย ไม่แก่หรอ ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยพูดตรงนะคือเพื่อนเรามีความรู้เยอะมากถ้าให้กูสับสนแล้วกูเครียดไปหมดเลยอะล่าสุดก็คือมีเพื่อนเป็นหมอใช่ปะเพื่อนก็จะพูดกับเราตลอดเวลาว่าแบบเวลาทำตาต้องทำกับหมอออกคุโลพลาสติกหรือไม่ก็หมอออก จากสูตร อ๋อเหมือนยิ่ง เท่านั้นแต่คือบางที เหมือน กู ยิ่ง อยาก ฟัง เลือกที่แบบเขาแบบ สวย สวย รีวิวเห็นรีวิวสวย เป็นอะไรก็ช่างเถอะ แน่นอนดิเรา แล้วก็คือต ท อ ร น งที่ชอบดิวะ ใช่ใช่แล้วก็คือแบบอยากไปทำเกาหลีใช่ป่ะแต่ว่าแบบช่วงนี้เหมือนเทรนด์มันก็กลับมาว่าแบบคนเกาหลีแบบหมายถึงว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอะทำคือเขาทำเร็วเขาเชี่ยวชาญอะเขาไม่โอโลมแบบเหมือนศัลยกรรมที่ไทยอะเราก็เลยแบบกำลังคิดว่าแบบ ยังไง นี่คือคือลองก่อนแบบอยากทำแล้วไม่ได้ทำไม่มีหรอทำมันหมดแล้ว กูอยากไปเที่ยวโดยไม่คิดถึงเรื่องเงิน อยากมีเงินเยอะๆ สิ่งที่อยากทำก็คืออยากมีเงิน ก็ไปเที่ยว เธอไปเที่ยว โดยไม่ต้องคิด แค่นั้น ถึง แหละ เงิน เนาะ อยากมีเงินทำอะไรบ้างงั้น แล้วกูก็อยากเลี้ยงแม่ มันก็เลี้ยงอยู่ เป็นคอก อาณาจักรหมา เป็นอะไรอิงเข้าไปเลยจะปิดร้านเนี่ย ไม่แต่ประเด็นคือไพ่อะเขาให้ deep conversation นะแล้วเราฉันโลมาก เรา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราแบบเป็นแบบว่าไม่ ไม่มีอยากเราเป็นคนไม่ดีเราคน เราดีได้แค่นี้แหละ อาปินมีไหม เป็นอย่างมีลูกนะ ดีบละ อันนี้เรา ดีบละ ทำไมถึงอยากมีลูก ทำไมถึงอยากมีลูก คำถามเนี้ยเป็นคนที่
เป็นคำถามที่คนถามเยอะ อือฮึ ซึ่งจริงๆอ่ะนี่ไม่ได้อยากมีลูกมาตั้งแต่แรกนะเว้ยคือตอนแรกอ่ะเฉยๆเพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่เป็นไรคือรู้สึกว่าเราคบใครก็ได้หมายถึงว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบเราอาจจะคบผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้เราไม่ได้แยกตรงนั้นเราเป็นอยากคบกับคนที่เรารักเขาจริงๆใช่ไหมแต่ว่าหลังๆมาพอโตขึ้นอ่ะเริ่มแบบรู้สึกว่าเหมือนสนิทกับแม่มากขึ้นแล้วก็ชอบความสัมพันธ์ของเรากับแม่เรา แค่นั้นเลยอ่ะแบบเราก็เลยอยากจะมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยกับคนอีกคนนึงแต่ว่ากูเป็นแม่แล้วก็เป็นลูกกูนึกออกปะนึกออกปะคือเนี่ยชอบแบบนั้นคือแม่ก็เป็นทุกอย่างของกูได้กูก็เป็นทุกอย่างของแม่ได้แล้วคือกูรู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่แม่ลูกอ่ะมันไม่มีอย่างอื่นมาแทนได้นั่นแหละ เริ่มดี ก็เลยคิดว่าอยากมีลูกเพราะเหตุผลนี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องเป็นแบบนี้นะเพราะสุดท้ายต่อถ้าเราให้เด็กเกิดมาอย่างเงี้ยเราก็คงบังคับให้เขาเป็นแบบที่เราอยากให้เป็นในทุกๆอย่างไม่ได้มันก็ต้องแล้วแต่ว่าเขาอยากจะเป็นยังไง Are you an optimist a pessimist or a realist คนมองโลกในแง่ดีมองโลกในแง่ร้ายหรือว่าเป็นแบบ มอง หรือว่ามองตามความเป็นจริงเป็นอะไร optimistic แน่นอน แปลว่าอะไร เป็นคนมองโลกในแง่ดี พูดตรง ไอเดียเป็น realist realist เดี๋ยวสิ แง่ดี optimist ทุกคน optimist เลย นี่บางทีจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็น realist แต่ตอนเนี้ยพยายามปรับเป็น optimist มองโลกในแง่ดี ใครวะที่ชอบมองโลกในแง่ไม่ดี นี่ มี เยอะ พูดชื่อไม่ได้แค่นั้นแหละนี่มันมี ตึ๊ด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  แต่ปิ่นชอบมองโลกในแง่ไม่ดีอย่างหนึงเรื่องความรักชอบแบบว่านิดเดียวก็คิดว่าเขาไม่ชอบเราแหละอะไรอย่าง เอ้า เงี้ย เราไม่เข้าข้างตัวเองไง ไม่มัน ไม่ ไม่ ลองโลกในแง่ดีเราต้องเข้าข้างตัวเอง ไปให้ถึงฝั่งฝัน ไปถึงฝั่งนั้น อันนี้เรื่องอันนี้ชิวๆไงชิ ชิ ว วๆอะไรที่ทำให้ ทำ ค ยั น งไง แบบทำให้คนตื่นนอนในตอนเช้าก็ต้องไปทำงาน น้องยุคนี้สมัยนี้จะเป็นอะไรวะ ๆไปเที่ยว ไปเที่ยว เด้งตัวอย่างเร็วหลังไปเที่ยว ยิ่งไปต่างประเทศนะ ตื่นตี ไหนก็ได้ ตีสามเด้ง อ๋อ เลย ไม่ได้ไม่ชอบเที่ยวมากเลยใช่ ทำ ใน ทุก ชี วั วิ น ตประจำวันอะไรที่แบบคาดหวังที่จะทำมาก อยาก ที่ จะ สุด ท หากาแฟที่อร่อยกิน ำ ก็คือว่า จริงๆ ตื่นเช้ามาเปิดแก๊ปกาแฟแก้วหนึ่งอะเท่าไหร่ก็ได้ให้แม็กซ์สุด150แต่ต้องเป็นสเปเชียลตี้อเมริกาโน่เย็นที่สเปเชียลตี้แต่ว่าข้าวอะถูกๆหน่อยก๋วยเตี๋ยว30 40แต่ว่ากาแฟให้แม็กซ์ได้ถึง150ต้องกินกาแฟดีๆ1แก้วแล้วจะแบบแฮปปี้ แฮปปี้ทำงานนี่ติดออกกำลังกาย อ๋อออกกำลังกาย ก็จะแบบเหมือนแบบให้ได้ออกสักหนึ่งอย่าง หนึ่งอย่าง ต่อวันก็จะรู้สึกแบบแฮปปี้ไม่แต่คือเนี่ยเพิ่งไปอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าแบบเหมือนช่วงหลังๆนี้มีช่วงที่รู้สึกว่าแบบชีวิตมันผ่านไปเร็วแบบเหมือนไม่ค่อยมีสติในการใช้ชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ไม่เคยมี ไม่แบบฟีลแบบวันมันผ่านไปอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยเหมือนไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ก็เลยไปอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าแบบถ้าเกิดว่าวันหนึ่งอะแบบในทุกๆวันอะเรามีไฮไลท์อะไรบางอย่างแบบอย่างน้อยวันละ1อย่างแล้วมันจะทำให้แบบเป็นอะไรเล็กๆก็ได้ เช่นแบบหากาแฟอร่อยกินหรือว่าแบบเล่นกับแมวอะไรเงี้ยแบบ หรือว่า ให้ ทำอะไรสำเร็จอย่าง หนึ่งแล้วชีวิตแบบในแต่ละวันเราจะแบบฟูลฟิลมาก เข้าใจ ช่วงนี้ฉันอินสกินแคร์ ห หมายถึงว่าแบบว่าสมมติ อินฟ เว ลู ลา สาว คือปกติอะฉันจะชอบแบบว่ากลับมาบ้านแล้วฉันก็จะแช่แบบทำนู่นทำนี่ทำนั่นแต่ตอนเนี้ยกลับมาบ้านก็คือรีบอาบน้ำล้างหน้า เพื่อที่ว่าดิฉันจะได้แบบลงสกินแคร์แบบว่า1 2 3 4 5ตามแบบที่ฉัน อยากสวยเพราะอะไรอ่ะช่วงนี้ โอ้ย 君の虜になってしまえばきっとこの ไม่เราทำเพื่อตัวเอง สวยแล้วรับไปเรียนเนาะ เป็นเซลฟ์แคร์ทุกคน ไม่มันเป็นเหมือนแบบเราได้ทำอะไร ดู ให้ แล ตัว ตัว เอ เอง ง ใช่ใช่ใช่ เรียนลุก forward to อะไรทุกวันนะ เงิน วันนี้ก็ได้เท่าไหร่ เล่นกับแมวเล่นกับหมาอ่านนิยาย อันนี้อะ โอเคต่อ category ต่อไป past and future In 10 year from now what do you think you miss the most หมายถึงว่าคิดถึงอะไรที่สุด ตอนนี้จากตอนนี้ จากตอนนี้ อีก10 ปี อีก10 ปีข้างหน้าจะคิดถึงอะไรในตอนนี้มากที่สุด เพื่อนละกัน โอ้ ไม่ว่าอะไรก็เป็นเพื่อนในค กลับมาคบกัน คือเหมือนว่าเพิ่งแบบว่าเรียน6 ปี มันไม่ได้ทำอะไรเลยอะไอตอนเรียนผ่านมาแล้วเหมือนพอจบใหม่ๆอ่ะแม่งรวมตัวกันบ่อยกว่าตอนเรียนอีก จริง แล้วแบบเหมือนแบบนัดไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งกินข้าววันละ1 ครั้งเที่ยวช่ำแบบว่าได้เจอเพื่อนได้ทำกิจกรรมกับเพื่อนมากกว่าตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าตอนนั้นจะยังอาจจะมีลูกมีครอบครัวมีผัวมีอะไรแล้วมันอาจจะไม่ได้
สนุกเท่าตอนนี้ แต่อันนี้ก็ถ้าเกิดว่า10 ปีนะก็จะคิดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน เพราะว่าเหมือนตอนนั้นอะบริบทจริงๆ มันคงจะเปลี่ยนไป ใช่เพราะว่าเหมือนพวกเราแบบอยู่คลุกอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแล้วแบบหมายถึงว่าตอนนั้นน่ะเราได้จะ40แล้วเราจะมีแรงแบบมานั่ง อย่างนี้ จบ ฉันว่ามีฉันว่า energy มันจะไม่ได้ต่างกันเดิมมากแต่อาจจะแค่ มันอาจจะเปลี่ยนไปเร็ว บริบทมันอาจจะเปลี่ยน อาจจะเป็น อาจจะเอาลูกมาด้วย ว้าย แต่ก็คงแบบก็คงเป็นแบบนี้ ปิน ปิดไปเลย คนแรก มนมีลูกยัง อาจจะไม่มีก็ได้10 ปี What change did you make in your life that you are the most proud of อะไรที่เปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วรู้สึกภูมิใจมากที่สุด กูทำตา แต่สวยมากเลยอ่ะนี่ข กู อช มีแต่กูไปเล่า ตาสวยมากเลย เล่าตาจริงๆถ้าตอนนี้กูไม่ทำตานะกูเป็นตัวเฮี้ย เอาแบบชาโลก่อนนี่ก็ทำจมูกเหมือนกัน แคโรเหรอ ไม่สการเป็นนี่บอกกันนะคะว่าแบบสการทำแล้วแบบดีมากแบบหมายถึงว่าเรื่องว่า เหมือนแบบชีวิตเปลี่ยน ผ่านเดิมเป็นดีหลา ไม่เรารู้เลยอ่ะ ไม่แต่เหมือนมันเป็นแบบอะไรที่อยากทำมาตั้งแต่เด็กแล้วจริงๆ แต่แบบเหมือนมันยังไม่พร้อมในเรื่องทุนทรัพย์และเวลา พอได้ทำปุ๊บมันก็แบบใช่ในที่สุด คือมันทำให้มีความสุขมากก็คือว่าเป็นการเปลี่ยนความคิดตัวเอง เป็นคนชอบทำอะไรให้คนอื่น แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเป็นคนคาดหวังสิ่งนั้นกลับมา ไม่แต่ แต่ ว่า ว่า เราสองคนอ่ะต้องเล่าว่าเราสองคนเป็นคนแบบเดียวกัน ในคนเดียวกันเพราะชอบแบบว่าทำอะไรดีๆ ให้คนอื่น แล้วก็ชอบคาดหวังว่าคนอื่นอ่ะจะทำกลับ เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นแล้วก็จะรู้สึกแบบว่าเฟลเสียใจน้อยใจร้องไห้อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ไม่เป็นแบบนั้นแล้วเดี๋ยวนี้แบบคืออยากให้ใครก็ให้แล้วก็ไม่คิดว่าอยากจะเอาอะไรกลับเลย แล้วก็ไม่แคร์ใครแล้วหรือว่าเมื่อก่อนนะแคร์ทุกคนบนโลก ความรู้สึก ตอนนี้คือแบบเฟียสมาก เพราะว่าอยู่กับคนนั้นเยอะ คนที่ชื่อเดีย ต้องบวกกันหารสอง เนาะ ใช่ ก็เลยแบบอ๋อเพื่อนอะเป็นคนที่พูดความรู้สึกตัวเองออกมาเลยแบบว่า กูไม่ไปอ่ะ กูร้อน กูไม่ไปแล้วได้ไหมกูเองนัดกินข้าว มึงรถมันติดอ่ะ กูไม่ไปแล้วได้ปะ คือเหมือนมันถ้าเป็นเราก็จะแบบว่าเฮ้ยเรานัดเพื่อนแล้วแบบเราจะ เขาจะ ต้อง คิด แบบ ยังไง เราต้องลำบากไปให้ได้แบบ เราจะไม่เสียคำพูดอะไรเงี้ยแต่คือถ้ามันลำบากมากอะ มันก็ มันไม่เป็นไรแบบว่าพอดูตัวอย่างว่ามันเป็นคนที่พูดสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมา แล้วมันก็แบบ มันไม่ได้ทำให้ใครลำบาก มันจบหนีมันไม่เป็ ไม่ น มี ไร ใครตาย ไม่มีใคร ไม่มี ตา ใคร ย อะไรจากเรื่องนี้ ไม่มีใครตายเพราะว่ากูไม่ได้ไปกินข้าวด้วย มันไม่เป็นไรนี่เดี๋ยววันอื่นค่อยนัดกันก็ได้ แต่ท่านเนี่ยอาจจะไม่กล้าไงเมื่อก่อนแต่เดี๋ยวนี้ก็คือแบบ ไม่ใช่แต่หมายเป็นคนที่เปลี่ยนแบบชัดเจน ใช่ แบบแบบเห็น เป ได้ ลี่ยน ชัด มาก จริง จริง ๆจริง อุ้ย ถามว่ากลับ ก ไป ลับไป ทำ แก้ว แบบทำไมถึงอยากกลับไปปีนั้น มีอย่างหนึ่งที่อยากแก้ในชีวิตอย่างเดียว คืออยากกลับไปเรียนภาษาอังกฤษ อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าตอนม.ปลายมันเสียเงินไปกับการเรียนพิเศษพวกแบบ ๆ ฟิสิกส์เคมีชีวะแบบหลายหมื่นมากๆ อื่นๆที่ไม่ได้ใช้จริง ที่มันไม่ได้ใช้เหมือนเราเรียนตามเทรนนะอาจารย์อาจารย์ปึ๊ด ตึ๊ด ตึกทั้งตึกพญาไทแถวๆนั้นอะคือมันรู้สึกแบบเสียดายเวลามันเยอะมากเลยนะที่แบบเราขึ้นมานอนกรุงเทพตอนแบบปิดเทอมแล้วมาเรียนพิเศษอย่างนั้นอะทุกวันแล้วมันไม่ได้ใช้อะไรตอนนี้เลยทุกคนเด็กๆเรียนภาษาอังกฤษเถอะแบบเรียนเยอะๆเรียนพูดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบโตขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบความสามารถที่แบบทุกที่ต้องการแบบชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยแบบ มันใช้ได้จริง มันใช่ภาษาจีนแล้วภาษาเรียนเป็นเจ้าหนูนักภาษาเหมือนเพื่อนที่ชื่อแซนดี้เพื่อนเราชื่อแซนดี้แบบหลายภาษาเกาหลีญี่ปุ่นถูกไหม เก่ง ภาษาอังกฤษคือเก่งแบบเก่งมากๆแล้วก็คือแบบชื่นชมเรื่องภาษาเหมือนแบบเรื่องยิ่งไปทำงานอะไรเงี้ยคือได้เปรียบมากๆ จริง ถ้านี่ย้อนกลับไปได้จะย้อนกลับไปตอนมัธยมกูจะเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้ สิ่งเดียวที่เสียดายคือ ตอนนั้นอยากเป็นดัม ดรัมเมเยอร์รู้สึกแบบเท่อะเป็นอะไรที่แบบเด่นอะ อย่างเด่นเลย อย่างเด่นอยากได้ นี่คือแบบว่า แต่คือตอนนั้นรู้สึกแบบ ตอนนั้นยังไม่มั่นใจ ตอนนั้นไม่มั่นใจแล้วก็แบบไม่ได้เป็นตัวเพื่อนไม่ฉีดเท่านี้ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง นี่ไงถ้าเจอพวกเราก่อนหน้านี้ไปแล้ว เขาเรี ได้ ยกว่า เป็น อะไรวะที่ว่าแบบหมายถึงว่าถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะเป็นช่วงเหมือนสการนะสการอยากกลับไปแบบสการอยากกลับไปช่วงที่แบบเป็นตัวเองมากกว่านั้นใช่ปะส่วนกูอยากกลับไปเป็นโมเมนต์ที่แบบไม่ เป็นตัวเองน้อยกว่า ไม่ นี้ แคร์ไม่แคร์คนอื่นมากขนาดนั้นเหมือนตอนเรียนอะใช่เหมือนตอนเรียนอะเรารู้สึกว่าเราแบบเราแคร์คนอื่นแบบ
หมายถึงว่าค่อนข้างมากสมมุติบางทีแบบเพื่อนอะเราแยกไม่ออกระหว่างเพื่อนไม่ดีกับว่าเข้าใจปะแบบหมายถึงว่าเพื่อนแค่ไม่ supportive อะเป็นเพื่อนที่เขาไม่ได้ supportive เราแต่เราอะเหมือนสับสนเพราะว่าเขาแบบเหมือนอยู่ข้างเราเหมือนเราแยกไม่ออกอะตอนเด็กๆอะว่าแบบคนเนี้ยคือแบบ true fan หรือเปล่าหรืออะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ เข้าใจ แล้วพอเราโต จ ขึ้ ริ น ง มา ๆคนที่อยู่ด้วยกันแม่งไม่ได้จำเป็นว่ามันจะเป็นเพื่อนที่ดีให้เราได้เสมอเลยแบบ ใช่ ว่า ใช่ เพื่อนที่ดีก็อาจจะไม่ได้ต้องอยู่ด้วยกัน ใช่ใช่ ได้ ประมาณนั้น กลับมาแล้วเบรกที่สอง Hi ออกมา บูด อิ่มแล้วว่ะ ออกมาพลังข้าวเหนียว ไม่เหมือนพลังก็ไม่เหมือนตอนกินข้าวเมื่อกี้หรอก ไม่เหมือน energy เป็น category family อุ้ยการแต่งงานของใครที่รู้สึกว่าเป็นแบบโมเดล โรโมเดล โรโมเดล แล้วก็ทำไม พ่อแม่มึง พ่อแม่กูด้วย ไม่ใช่พ่อแม่มึงนะพ่อแม่กูด้วยซ้ำ ทำไมอ่ะไม่เคยได้ยินแบบไม่ถึงงานแต่งพ่อแม่เป็นยังไง ไม่แบบ ไม่ใช่ งานแต่งแบบ ชี ชี วิ วิ ต ตมันดูน่ารักดู supportive ยังดูแบบ แต่เขายังดูรักกันแบบจนถึงทุกวันนี้ แบบว่ามีความหวานเต็ม ให้ เต็ม กันใช่ อุ้ยยังไงมีเช่นไหมเช่น พ่อตื่นมาก็ยังทำกาแฟให้แม่ทุกวัน บ้านนี้น่ารัก จะมีไหมนะ ยกเว้นกู ไม่ก็ทำงานก็น่ารักด้ว ย ย กเว้ แบ น บ กู ตื่นเช้ามาแบบมี activity ด้วยกันที่เห็นแล้วแบบว้าวทันทีหมายถึงว่าตื่นมาแล้วต้องคุยกันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ มีอะไรอีกแบบว่าที่ทำกับแม่ พ่อกับแม่ เอง ก็แบบก่อนนอนก็แบบนวดให้แม่ทุกวันแบบปวดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆนะกูอาจจะเป็นพ่อที่ พ่อที่ แม่ก็ดี เหมือนเขาไปเที่ยวด้วยกันตลอดไหมแบบหรือว่า ใช่ ไง ใช่เหมือนเขาก็ยังแบบ ก็เหมือนพ่อแม่มึงป่ะ พ่อแม่หมายก็ได้เลย จริง What the thing you most hope to replicate from your own upbringing แปลว่าอะไร อยากจะทำอะไรให้เหมือน ให้เหมือน กับ คนที่เลี้ยงเรามา คนที่เราเลี้ยงที่เลี้ยงเรามา ใจเย็น นี่ไงอันเนี้ยใจเย็น มีความเป็นแบบพ่อเป็นแม่อะ อ๋อแบบว่า แต่ แบ ว่า บ เลี้ยงลูกได้ เพราะว่าวันนั้นกูไปเจอเด็กปะวะเราก็แบบถามทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยแล้วกูก็ถามแม่ว่า ตอนเด็กอ่ะหนูถามทุกอย่างเลยเหรอแม่ก็บอกว่าเป็นทุกคนแหละแล้วแม่มีลูก3 คนอ่ะแม่ต้องตอบ และปิด สาม เขต รอบ เรานี่ถามเราแม่ตอบทุกคำถามเลยก็ต้องตอบอ่ะ ความเป็นแม่นี่มีความอดทนสูง นี่แบบเราเท่าเป็น กูว่าแบบอาชีพแม่เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่สุดแล้วเว้ยแบบมึงก็เลยว่าแบบแม่กูคือเหมือนชีวิตเขาแบบ มีแต่มึง เหมือนมีแค่กูเหมือนแบบแค่คิดว่าแบบเขาจะทำอะไรให้กูได้บ้าง ใช่ใช่ก็คือแม่เนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์มาเพื่อทำอาหารไว้ให้ลูกทั้งอาทิตย์ แล้วก็กลับไป ชีวิตเขาแบบมีแค่ว่าเขาทำอะไรให้เราได้บ้าง คำแนะนำอะไรที่ดีที่สุดที่เคยได้รับ เคยได้รับคำแนะนำอะไรที่ดีที่สุด กูรู้ละ ที่บ้านนะ ไอ้ไม้ อุ้ย ไม่เราเพิ่งคุยกันไปด้วยเรื่องเนี้ย เรื่องแบบ ที่มันเคยพูดกับกูว่าแบบเหมือนประมาณว่ากูมีคนที่กูว่าแบบกูจะได้คบกับคนนี้ไหมนู่นนี่นั่นเขาจะชอบกูหรือเปล่านู่นนี่นั่นใช่ไหมกูก็ไปคุยกับไม้แล้วกูก็คุยประมาณว่าแต่จริงๆก็ไม่เป็นไรเพราะว่าแบบเดี๋ยวก็จะไปทำหน้าอยู่แล้วก็เดี๋ยวทำหน้าแล้วก็แบบไปเจอคนใหม่ๆแล้วมัน ทำจมูกเสร็จค่อยไปจีบคนอื่น มันก็ตอบกลับมาว่าจริงๆจะมีแฟนมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกคือคนเข้ามามันมีอยู่แล้ว แต่แค่ว่ามันดีหรือเปล่า ไม่ได้อยู่ที่จมูกมึง แล้วมันก็พูดว่าแบบมันไม่ได้อยู่ที่หน้าคือหมายถึงว่าถ้าคนมันเข้ามาเพราะหน้าแบบเอาไปทำแฟนแบบเป็นแฟนทำไมหมายถึงว่าถ้ามันเข้ามาเพราะเรื่องนั้นอะไรอย่างนี้ คนอันนี้บอกคนชอบจมูกเอามาทำผัวทำไมที่ทำจมูกใหม่อะไร ไม่แต่ถามว่ามันคือนี่มองว่าการทำศัลยกรรมหรือว่าทำอะไรให้เราแบบดูดีขึ้น แล้วก็พูดว่า มัน ทำ คือ แบบ ความ นี้คือทำเพื่อตัวเอง ใช่ มันคือความมั่นใจของตัวเอง แล้วเราอ่ะจะดึงดูดคนที่มันแบบเวฟเลนเดียวกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าตอนนี้มันมีคนดีเข้ามาไหมมันก็ต้องมีแหละ ใช่แต่มันแค่ไม่ อาจจะ เข้า แบ กับบ เรา เราอาจจะเราไม่ได้ชอบเขาหรือว่าด้วยอะไร แต่คำแนะนำที่ดีสำหรับเพื่อนที่คอยเขาคือมึงสวยนะเว้ย ไม่ว่าจะเศร้ายังไงก็ แค่นี้แหละจบ มึงสวยอยู่แล้ว มึงสวยนะเว้ยจบ สวยกว่าอินนั่นอยู่จบ อุ้ยคือแบบว่ามันทำให้ ถ้าถามเพื่อนไม่มีทางได้รับคำตอบว่าแบบ ไม่สวย มึงจะไม่สวยน้อยกว่าใครบนโลกใบนี้ สวยที่สุดในโลกมึงสวยนะเว้ยไม่ว่ามันจะเรื่องไม่ดีไงกูสวยไง จบโอเคทุกคนคำถามจบปิดรายการวันนี้นะฮะ Who in your life do you wish you met sooner ใครที่
รู้สึกอยากเจอในชีวิตเร็วกว่านี้ โอ้ยถ้าเรา จบปิดรายการ ถ้าเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ เออ เพื่อไปถึงว่า เราจะทำอะไรได้เยอะมาก มันชีวิตโลกจะชิบหายโลกจะชิบหายไปเลย เมืองไทยจะดับ ลม สู จ ง ม จะสนุกมาก คือถ้าเกิดใช่ถ้าเกิดรู้จักบ้างนานนะป่านเนี้ย จริง นาน ซัพพอร์ตนี่ไงคนที่อยากเจอนันนะคือพี่เคียร์หรือเปล่า อุ้ย ไม่มี ก็อยากแหละแต่ก็ ไม่แต่รู้สึกอยากเจอตัวเองให้เร็วกว่านี้มงลงวะ แบบมึงมีช่วงเปลี่ยนตัวเองบ่อยมาก บ่อยมาก มึงแบบ ทุกวัน มึงเป็นคนนั้น บางทีมึงร้อง มึงเป็นคนนี้ อันนี้วันนี้ มึงช่วงนี้กูขอซึมเศร้าแบบมันไม่ค่อยแบบคงที่ในช่วงนี้โทรมาใหม่แบบช่วงนี้ไฟมา ไฟมาแล้ว ไฟมา ไม่แต่แบบมันจะเป็นฟีลแบบอยากซื่อสัตย์กับตัวเองมากกว่านี้ว่าเราต้องการอะไรอยากทำอะไรอยากเป็นคนแบบไหนอยากแต่ก็รู้สึกว่าก็ไม่ได้อยากจะแก้อะไรขนาดนั้นเพราะรู้สึกว่ามันเป็นโปรเซสที่มันต้องถึง ใช่ใช่ไม่งั้นมันก็จะไม่มีวันนี้ ใช่ แต่ ก็ไม่ได้ ถ้า จะ มีวัน แก้อะไร นี้เร็วก แต่ ว่า แค่ นี้ก็จะดี ก็จะดี เช่นถ้าแบบว่า พยายามมากกว่า ถ้า นี้ เราแบบว่าดูตัวเองว่าอะไรอย่างนั้นแต่20ต้นมันก็จะได้เข้าแกรมมี่ เราอาจจะไปทำหน้าตั้งแต่20 ไม่ออก ว่า ป่ะ เราจะมี ไอดอลอ่ะไอดอลเกาหลีอะไรเงี้ย ตอนที่มึงไปแบบแข่งเดินแบบเนี่ยที่เด็กอายุ18แล้วตอนนั้นมึงอายุแบบ 28 สมมติถ้าเราทำตัวเองเนี่ยเราก็จะไปแข่งที่8 เราอาจจะได้แบบทำอะไรที่เราอยากท เรียนเต้น ำเร็ ตั้ ว ง ก แต่ ว่านี้ อายุ 6 บีบอยฮิปฮอป หมุน หมุนแชมเปี้ยนอะแชมเปี้ยน เจอ อะไรอยากเจอใครไหม เพื่อนแหละ บอกให้ แล้วเนี่ยอยากเจอใคร อยากเจอใคร หัว อยากเจอกูผัวด้วยได้ไหมอยากเจอ ใครก็จะทำที่จะมาเป็นผัวแล้วคนอะอยากเจอใครแล้ว ขอเร็วๆหน่อย ถ้าย้อนถอยหลังไปจากตอนนี้ไม่มีก็รู้สึกว่าอะไรที่มัน ตามเวลา เกิดไปแล้วมันก็คงดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย ว้าว ใครที่ดูอยู่ ใครที่ดูอยู่ ติดต่อได้เดี๋ยวขึ้นในที มันเป็นคนในชีวิตประจำวันคนนี้ก็โสด อุ้ย ไม่ตามเนี่ย เป้า ดูนิดนึงดูนิดนึงแต่ว่าคน ดู เรา นิด แบ ห บ น่อย มึงสบายอ่ะ จริงจริงจริง สบาย ไม่ลำบากผัวมึงก็ไม่ลำบากแน่ มีข้าวกิน แต่กูลำบาก ชีวิตอาจจะถูกลิขิตมาให้ลำบากนิดหน่อย พูดถูกให้ลำบาก ต้องหาเงิน ไม่ผิดหวังนะแต่ลำบากใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ เก่ง เก่งมากเจอกัน ฝากติดตามสการด้วยนะ SK หาท แล้วเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวเราจะมาหาทองกันใหม่หาแดก AKA หาแดก AKA หากิน ำกด subscribe และเป็นกำลังใจด้วยนะ